คุณรู้หรือไม่ว่านกพิราบสื่อสารเนี่ยใช้กันครั้งสุดท้ายเมื่อปี1970งงเลยสิว่าเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับนกพิราบสื่อสารกันนะครับเราอาจจะเคยได้ยินว่านกพิราบสื่อสารเนี่ยมันเป็นวิธีการสื่อสารของคนแบบสมัยก่อนโน้นเลยก่อนที่เราจะมีแบบโทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตที่ใช้พูดคุยกันหรือเราจะเห็นในหนังว่าเวลาสงครามหรือเวลาแบบเจ้าหญิงอยากส่งข้อความถึงเจ้าชายหรือส่งขอความช่วยเหลือนะครับเขาก็ใช้นกพิราบที่บินมาก่อนเนี่ยผูกจดหมายไว้ที่ขาแล้วก็ปล่อยให้นกบินไปส่งหาเจ้าชายหรือส่งไปหาคนที่เขาต้องการสื่อสารและคนที่ได้รับจดหมายเขาก็จะได้รับจากนกพิราบตัวนั้นซึ่งถ้ามองตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะครับเพราะอัตราความสำเร็จที่จะถึงเป้าหมายโดยที่มันไม่ได้บินไปที่อื่นหรือหลงทางไปเนี่ยก็ค่อนข้างจะอยู่ในระดับที่แบบต้องวัดดวงเอาเลยฮะ50-50เรามาดูกันดีกว่าว่านกพิราบสื่อสารเนี่ยมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับผมต้องบอกเลยว่านกพิราบสื่อสารเนี่ยเป็นนวัตกรรมติดต่อทางไกลที่มีอายุมากกว่า 1,000 ปีฮะเมื่อกล่าวถึงวิธีการสื่อสารทางไกลในอดีตเนี่ยนกพิราบสื่อสารเนี่ยเป็นสิ่งที่คนเนี่ยรู้จักมันเป็นจำนวนมากจากภาพยนตร์หรือจากซีรีส์อะไรก็แล้วแต่นะฮะโดยนกพิราบสื่อสารเนี่ยมีมานานมากเลยนะฮะซึ่งการใช้สัตว์เป็นตัวแทนในการส่งจดหมายมีมานานมากแล้วนะครับโดยการใช้สัตว์เป็นตัวแทนในการส่งจดหมายเนี่ยเกิดจากอุปสรรคหลายประการนะฮะซึ่งไม่สามารถใช้คนในการสื่อสารได้นะเพราะหากข้อมูลในจดหมายเนี่ยเป็นความลับเนี่ยเจ้าของจดหมายหรือข้อมูลนั้นน่ะย่อมต้องมีความเสี่ยงนะฮะและความไม่แน่นอนในประเด็นความซื่อสัตย์ของคนที่ถือจดหมายนั้นเนี่ยก็เอาแน่เอาหนอไม่ได้นะแล้วก็รวมถึงเหตุการณ์ไม่คาดฝันเช่นอุบัติเหตุรถชนคนตกม้าวิ่งตกเหวหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะก็จะทำให้จดหมายเนี่ยไปไม่ถึงผู้รับนะฮะจึงนำไปสู่การนำสัตว์ปีกอย่างเช่นนกพิราบเนี่ยมาส่งจดหมายแทนมนุษย์ฮะโดยชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเป็นคนกลุ่มแรกๆนะครับที่ใช้นกพิราบในการสื่อสารทางไกลราวประมาณเมื่อ 5,000 ปีก่อนหรือประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสตกาลนะฮะมีการบันทึกว่าในสมัยฟาโรห์รามเสสที่3นะฮะมีการใช้นกพิราบเพื่อส่งจดหมายแจ้งเตือนข่าวน้ำท่วมแก่เมืองต่างๆในเขตลุ่มน้ำไนล์นะฮะของอาณาจักรอียิปต์โบราณนะครับซึ่งวิธีการดังกล่าวใช้มาเรื่อยจนสมัยของชาวกรีกและโรมันพลีนี่ครับนักประวัติศาสตร์ชาวโรมันบันทึกว่าปีที่43ก่อนคริสตกาลครับเดซิมุสบรูตุสสลายการปิดล้อมของมาร์คแอนโทนีที่เมืองมูทินาได้สำเร็จเพราะเขาส่งจดหมายขอความช่วยเหลือไปยังกงสุลที่กรุงโรมด้วยนกพิราบนอกจากนี้ชาวโรมันยังใช้นกพิราบเพื่อแจ้งผลการแข่งขันรถม้าแก่เหล่าเจ้าเมืองและอารักษ์ที่อยู่ในเมืองห่างไกลด้วยการส่งจดหมายผ่านนกพิราบสื่อสารแพร่หลายมากขึ้นในตะวันออกกลางโดยชาวเปอร์เซียโดยเฉพาะหลังการเกิดศาสนาอิสลามนะครับเมื่อชาวอาหรับก้าวเข้ามามีบทบาทในการปกครองตะวันออกกลางพวกเขาพัฒนาและขยายเส้นทางการสื่อสารด้วยนกพิราบไปทั่วจักรวรรดิจนศตวรรษที่12เนี่ยนครต่างๆในจักรวรรดิอิสลามมีเครือข่ายนกพิราบสื่อสารที่ซับซ้อนและมีประสิทธิภาพสูงมากโดยเฉพาะบริเวณซีเรียและกรุงแบกแดดในอิรักนะครับชาวอาหรับขยายเครือข่ายการสื่อสารด้วยนกพิราบตั้งแต่หัวเมืองในตะวันออกกลางไปถึงคาบสมุทรไอเบีเรียทางตะวันตกในทวีปยุโรปนับเป็นยุคเฟื่องฟูของนกพิราบสื่อสารก่อนเกิดสงครามครูเสดระหว่างชาวยุโรปและอาณาจักรอิสลามนะครับซึ่งจะบอกง่ายๆก็คือนกพิราบก็คือ iPhone สมัยนั้นนั่นแหละฮะนกพิราบรุ่น Apple สำหรับนกพิราบที่ใช้ส่งจดหมายนั้นจะเป็นพันธุ์เฉพาะที่ชื่อว่า Homing Pigeon ครับเป็นพันธุ์ที่ใช้ฝึกสำหรับการนำส่งจดหมายโดยเฉพาะเพราะเป็นนกที่มีนิสัยชอบบินกลับบ้านสามารถจดจำทิศทางและเส้นทางในการบินกลับรังของตนได้อย่างแม่นยำลักษณะเด่นอีกประการคือมันสามารถบินได้ในระยะทางไกลโดยที่ไม่ต้องพักเหนื่อยเลยนะครับซึ่งวิธีการฝึกนกพิราบในการส่งจดหมายเนี่ยเริ่มจากการสร้างบ้านหรือรังสำหรับนกก่อนให้นกจดจำรังของตนเองเมื่อมนุษย์เดินทางไปที่ไหนก็จะนำนกพิราบติดไปด้วยจากนั้นก็ส่งจดหมายโดยติดข้อความไปกับตัวนกหรือพันติดขาก่อนปล่อยนกไปนกพิราบก็จะนำข้อความกลับไปยังบ้านหรือรังที่ตนจากมานะครับสำหรับส่งจดหมายไปกับมนุษย์สามารถฝึกนกพิราบโดยสร้างรังนกและจุดที่นกได้รับอาหารให้อยู่คนละที่กันนกพิราบจะจดจำสถานที่เหล่านั้นและบินไปกับระหว่างรังกับแหล่งอาหารได้โดยปกติการส่งจดหมายผ่านนกพิราบจะไม่ส่งแบบ1ฉบับต่อ1ตัวเพราะมีโอกาสที่นกไปไม่ถึงจุดหมายทั้งจากฝีมือมนุษย์ศัตรูทางธรรมชาติของนกพิราบอย่างนกเหยี่ยวผู้ส่งจดหมายจึงนิยมส่งจดหมายเรื่องเดียวหลายๆฉบับไปกับนกพิราบทีละหลายๆตัวเพื่อให้มั่นใจว่านกพิราบเนี่ยจะไปถึงมือผู้รับอย่างแน่นอนนี่คือวิธีพื้นฐานในการส่งจดหมายด้วยนกพิราบครับที่ใช้กันมาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณจนถึงสมัยใหม่ซึ่งถือว่ายาวนานมากจนปีคศ 1800 เนี่ยมีบริการนกพิราบสื่อสารโดยรัฐอย่างเป็นทางการ
ทั่วประเทศฝรั่งเศสครับช่วงทศวรรษ 1870 เนี่ยยังมีบริการนกพิราบสื่อสารระหว่างกรุงปารีสกับกรุงลอนดอนด้วยนะครับช่วงเวลาเดียวกันนั้นเนี่ยรัฐบาลฝรั่งเศสมีการส่งเอกสารทางราชการจำนวนมหาศาลซึ่งจำนวนเกินครึ่งคือเอกสารลับนะครับพวกเขาจำเป็นต้องใช้วิธีที่มีคุณภาพมากกว่าการใช้นกพิราบนะครับจึงเกิดเป็นธุรกิจไปรษณีย์ขึ้นพร้อมการว่าจ้างบุรุษไปรษณีย์จำนวนมากการใช้นกพิราบส่งจดหมายในยุโรปจึงค่อยๆเสื่อมความนิยมลงนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะฮะนกพิราบสื่อสารมีบทบาทอย่างมากในสมัยสงครามโลกนะครับมีการใช้นกพิราบอย่างแพร่หลายในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับระหว่างปี 1939 ถึง 1945 นกพิราบเป็นส่วนสำคัญในภารกิจของกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรในช่วงสงครามต่อต้านการยึดครองของเยอรมันนะฮะพวกมันช่วยนักบินจำนวนมากรอดพ้นอันตรายเพราะพวกเขาจะนำนกพิราบติดตัวไปด้วยเพื่อใช้นำข่าวสารรวมถึงการขอความช่วยเหลือกลับมายังหน่วยกู้ภัยในกรณีที่เครื่องบินประสบอุบัติเหตุพุ่งตกลงทะเลช่วงสงครามโลกจึงมีทหารจำนวนมากรู้สึกเป็นหนี้ชีวิตนกพิราบและเห็นความสำคัญของการใช้นกพิราบสื่อสารนะครับและนกพิราบเนี่ยก็ใช้กันมายาวนานต่อเนื่องฮะก่อนที่มันจะเสื่อมความนิยมลงอีกครั้งหลังการเกิดโทรเลขโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับแต่ถึงยังไงก็ตามฮะในปี 1970 เนี่ยก็มีข้อมูลว่าทาง CIA เนี่ยที่เป็นองค์กรลับของสหรัฐอเมริกานะครับก็ยังมีการใช้นกพิราบในการสื่อสารสำหรับภารกิจลับทางราชการบางอย่างอยู่ซึ่งเราก็ไม่สามารถดูได้ว่าภารกิจนั้นคืออะไรแต่ก็มีการใช้มาจนถึงปี 1970 ก่อนที่จะเลิกใช้ไปนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ